วัสดีค่ะพบกับโซดาอีกแล้วนะคะในช่องชาแนลสกุชชี่โซดาค่ะวันนี้เราก็จะมาทำสกุชชี่แท็กกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันเลยข้อแรกสกุชชี่ที่ชอบที่สุดEnglish Base สีชมพูมากมีเสียงเข้าด้วยนุ่มมากนี่ก็จะเป็นแพ็กเกจด้านหลังค่ะหอมกินเลยค่ะเป็นดิสตรอเบอรี่ค่ะต่อไปข้อที่2สกุชชี่ที่ได้มาจากเพื่อนสกุชชี่มาการอนโลนะคะนี่คือเป็นแท็กค่ะอันนี้หาซื้อได้ที่ญี่ปุ่นนะคะไม่มีในเมืองไทยโอเคสนใจหาซื้อได้ที่อันนี้นะคะคือช่อง YouTube นะคะแล้วก็ ID Line นะคะค่ะ3สกุชชี่ที่ถูกที่สุดก็จะเป็นสกุชชี่ครีมพัฟค่ะไม่มีลายเส้นนะคะต่อไปสกุชชี่ที่ได้จากของขวัญวันเกิดตาวามิลลี่ค่ะโลค่ะหมวกแล้วก็เป็นหางมีลายเส้นหรือเปล่ามีคำนี้น้ำจะมีเขียนว่ามิลลี่เวลก็หาไม่เจอนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าอยากให้ดูนะคะค่ะต่อไปสกุชชี่ซาริโอที่ชอบที่สุดนี่มาถึงแล้วค่ะคัพเค้กเป็นเหมือนคาปิบาราซานเลยคัพเค้กคาปิก็เป็นได้คอนแทคได้ไหมคะค่ะกับหัวก็จะเป็นด้านหลังค่ะก็สโลว์ด้วยนะขอดูนะคะสโลว์นิดนะโอเคค่ะขอท้า PPZYO แล้วก็ช่องนี้นะคะแล้วก็ช่องนี้ค่ะเห็นไหมนี่ช่องนี้นะโอเคค่ะโอเคนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ